เห็นมีมาเยอะแยะนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel D Big Bike นะครับวันนี้พามาชมเจ้ากล้วยหอมจอมสนสีเหลืองอร่ามมาเลยนะครับหรือเจ้า Yamaha Master of Torque 07 หรือ MT07 นะครับหลายคนเรียกร้องมาอยากดูเหลือเกินจริงๆใต้คอมเมนต์เนี่ยเรียกร้องกันมาทุกรุ่นแหละซึ่งผมก็ทำเกือบทุกรุ่นในเมืองไทยแล้วนะเอาว่า 90% แล้วกันมี 10% ที่อาจจะเป็นโมเดลใหม่หรือว่าเป็นรถที่ไม่ค่อยเยอะแต่ก็ผมจะพยายามรวบรวมให้อยู่ในช่อง YouTube Channel D Big Bike ให้มากที่สุดนี่แหละแต่บางทีในรถบางคันเพิ่งทำไปวันก่อนเองนะครับก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้แต่วันนี้เรามาดูกับคันนี้แล้วกัน Yamaha MT07 นะครับหลายคนจะทราบกันดีว่า MT07 MT09 หรือในตัวน้องเล็กหน่อยนะครับ MT03 ทุกคนทราบกันดีคำว่า MT หรือ Master of Torque เนี่ยมันก็คือ Naked Bike ของค่าย Yamaha หรือค่ายแบรนด์เครื่องดนตรีชื่อดังแต่มันก็จะมีผ่านๆหูกับคำว่า FZ เช่นกันนะครับจริงๆ FZ กับ MT เนี่ยบางคนแยกไม่ออกเลยว่ามันต่างกันยังไงแต่ถ้าเอาที่ในตลาดบ้านเรานะครับเราจะเห็นคำว่า FZ09 กับ MT09 เป็นส่วนใหญ่คือคันข้างหลังนี่นะครับอันนี้ก็คือเจ้า MT09 หรือ FZ09 แหละหน้าตาเหมือนกันเป๊ะภายนอกดูแทบจะแยกกันไม่ออกนะครับบางคนแยกไม่ออกด้วย07 09บางทีแยกไม่ออกหน้าตาไฟหน้ามันเหมือนกันเหลือเกินสังเกตมันมีความคล้ายเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้แล้วกันว่ามันมีข้อแตกต่างอะไรกันยังไงบ้างนะครับซึ่งพอเรากลับมาดูที่ MT07 นะครับ MT07 สังเกตว่าจะไม่ค่อยเห็น FZ07 ในประเทศไทยเท่าไหร่หรือแม้กระทั่ง FZ03 นะครับเพราะว่าคำว่า FZ เราจะเห็นแต่09แหละหลักๆเลยหลายคนฟังมาอยากรู้ว่ามันต่างอะไรกันยังไงคำว่า MT กับ FZ นะครับ MT Master of Torque นะครับ FZ บางคนก็เรียกว่า Phaser หลักๆเลยถ้าเอาในตลาดบ้านเรา MT จะเป็นสเปคญี่ปุ่นนะครับหรือ JDM ส่วน FZ เนี่ยจะเป็นสเปคยุโรปคุยกันที่09ตัวเดียวนะถ้าพวกสมัย Phaser พวก FZ6 FZ8 อันนั้นไม่นับแล้วกันถามว่ามันต่างอะไรกันยังไงจริงๆมันก็ประกอบที่เดียวกันแหละโรงงานที่เดียวกันนะครับเพียงแต่แต่ละประเทศนะครับจะมีกฎหมายที่บังคับใช้ควบคุมเกี่ยวกับยานพาหนะไม่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นควบคุมมลพิษควบคุมแรงม้าหรือความเร็วล็อกสเปคอะไรก็ว่ากันไปนะครับสังเกตว่าณช่วงประมาณ20 ปีที่แล้วหรือยกตัวอย่างง่ายๆสมัย Honda Super 4แล้วกันถ้าเกิดใครทันเล่นรถสมัยยุคนั้นนะครับจะสังเกตว่ารถที่เป็นสเปคญี่ปุ่นหรือว่าสเปค JDM เนี่ยญี่ปุ่นจะมีบังคับกฎหมายเลยว่าห้ามวิ่งเกิน180จริงๆกฎหมายเขาห้ามวิ่งเกิน120นะครับแต่รถเนี่ยต้องล็อกไว้ว่าห้ามเกิน180บางคนซัดซูเปอร์โฟนครับปื๊ดปั๊บตัดที่180หรือว่าในรถหลายๆรุ่นก็เช่นกันนะครับเครื่อง1,000 cc แต่ปรากฏว่า180ปุ๊บมันล็อกรอบตัดทันทีนั่นคือเรื่องสเปคญี่ปุ่นนะครับซึ่งพอมาเป็นสเปคยุโรปนะครับหลายคนใช้คำว่าแรงม้ามาเต็มในรถสเปคยุโรปในบางรุ่นนะครับเพราะว่า1เกิน180แน่นอนละเอาว่าเครื่อง1,300เครื่อง1,001วิ่งได้เกิน180แน่นอนแล้วก็บางทีเนี่ยแรงบิดแรงทอร์กปากแต่อะไรหลายๆอย่างสเปคก็จะไม่เหมือนกันระหว่างสเปคญี่ปุ่นกับสเปคอเมริกานะครับซึ่งมันมีตรงนี้แหละที่กฎหมายบังคับไม่เหมือนกันนะครับมันเลยมีเรื่องหลายสเปคเกิดขึ้นในรุ่นเดียวกันนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแหละแต่ถามว่าในตลาดเมืองไทยผมขอสโคปเฉพาะในตัว MT09 แล้วกันใน FZ09 หลักๆเลย FZ09 จะได้แรงม้าที่มาเต็มเอาว่าแรงดึงแรงอะไรจะดีกว่าแต่ในตัว FZ เขาจะตัดเรื่องตัวระบบเบรก ABS ไปนะครับจริงๆผมว่ามันก็มีแหละอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าที่อเมริกาเขามีขายตัว ABS กันนะครับแต่ถ้าเกิดพูดถึง FZ ส่วนใหญ่ในเมืองไทยจะไม่เห็น ABS ซึ่งมองมาเป็นในตัว MT09 นะครับโอเคเห็นเด่นชัดเลยแหละว่ามันมีตัวเซ็นเซอร์จับความเร็วทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะครับคือมันมีระบบเบรก ABS ก็มันก็ช่วยได้จังหวะที่เราเบรกกระทันหันนะครับก็ถือว่าช่วยได้ดีเพียงแต่หลายคนก็จะบอกว่าแรงม้าเนี่ยแรงบิดมันอาจจะลดลงมาตอนลงมานิดนึงนะครับแต่ส่วนตัวผมว่าใครบอกว่าไม่แรงผมว่ามันก็ฟีลลิ่งมันอาจจะนิดนึงจนเราแทบไม่รู้สึกนะครับผมว่าส่วนตัว09มันเป็นรถที่โดดอยู่ละโดดจนน่ากลัวนะครับอันนี้ก็คือหลักๆแล้วกันหลายคนถามเข้ามาเยอะ MT กับ FZ มันต่างกันยังไงอ่ะเราย้อนกลับมาที่ MT07 ต่อแล้วกัน MT07 ที่เกริ่นไว้ในไตเติลเลยว่าทำไมมันถึงเป็นรถ700 cc ที่ดีที่สุดในตลาดบ้านเราถามว่าเพราะอะไรค่ายอื่นรุ่นอื่นเซกเมนต์เดียวกันไม่มี700 cc ครับ พูดแล้วเหมือนกวนนะครับแต่มันก็เรื่องจริงนะถามว่าโอเคถ้าเกิดเราเทียบอ่ะ ER6N ก็650 cc CB650F ก็650 cc หรือ Suzuki Gradius ก็เป็น650 cc นะครับหรือจะดูอีกรุ่นหนึ่งที่ cc เยอะขึ้นมาหน่อยนะครับนั่นก็คือ Triumph Street Triple 675นะครับหรือว่า675 cc มันก็เยอะขึ้นมานิดนึงซึ่งพอมาดูใน MT07 นะครับหลายคนคงเดาจากรหัสมันออกแล้วล่ะเพราะ MT03 ก็300 cc MT09 ก็900 cc
ส่วน MT10 ก็ 1000 cc ซึ่ง MT07 เนี่ยทุกคนต้องเดาเลยว่ามันต้องเป็น700 cc แน่นอน cc สุทธิหรือเป๊ะๆมันเนี่ยมันเป็น2สูบเรียง Parallel Twin นะครับที่689 cc อีก11 cc ก็คือ700 cc นะครับก็ถือว่ามันเยอะขึ้นมาหน่อยแต่ก็มันก็ถือว่าอยู่ในตลาดคลาสเซกเมนต์เดียวกับพวก650 cc ของพวกรถญี่ปุ่นค่ายอื่นแหละก็มาเปรียบเทียบให้ฟังกันนะครับมาดูที่ท่านั่งเลยดีกว่าตัวรถถือว่าไม่สูงมากนะครับถือว่าเล็กเลยแหละถือว่าเล็กเลยนะครับไซส์ผมว่ามันค่อนข้างจะใกล้เคียงกับตระกูล Z650 หรือ ER6N แหละถ้าเทียบกับพวก CB จะรู้สึกว่ามันอวบกว่าหน่อยนะครับเอาลงว่าใกล้เคียงกันแหละในตัวทั้ง Gradius ด้วย ER6N Z650 รวมถึงตัวนี้นะครับเพราะว่าด้วยคำว่า2สูบเนี่ยมันจะได้ความเรียวความบางที่มันจะบางกว่าพวก4สูบเรียงนะครับตำแหน่งขาสังเกตว่าตำแหน่งขานะครับส่วนสูงผมที่168เซนติเมตรนะครับตอนนี้ผมเอาขาลง2ข้างครับถือว่าอุ้มเท้าลงเกือบเต็มนะครับส้นเท้าไม่ถึงแต่บริเวณอุ้มเท้าเนี่ยเชิงอุ้มเท้าเนี่ยเต็มนะครับซึ่งในหลายรุ่นเนี่ยอย่าง MT09 หรือว่าพวกคลาส8-900 cc เนี่ยมันจะมีฟีลลิ่งที่ส่วนสูงเท่าผมจะประมาณนี้นะครับจะมีความเขย่งจิกๆนิดนึงแต่พอมาเป็น MT07 นะครับก็ถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกับในตระกูลZ650แหละอารมณ์เดียวกันเลยก็ถือว่าไม่เขย่งมากนะครับแต่ถ้าอยู่ในท่าสแตนด์บายเอาขาขวามาวางบนเบรกนะครับส้นเท้าเราจะถึงพื้นแบบผมว่าไม่ต้องสไลด์มากนะแค่เอาขาขวามาแตะบนเบรกก้นซ้ายยังไม่รู้สึกว่ามันสไลด์ลงไปเลยนะครับส้นเท้าก็ถึงพื้นแล้วก็อยู่ในท่าที่ค่อนข้างจะสบายนะครับสบายอยู่ไม่ได้ฝืนคนเอเชียอย่างเรามากการที่เราตั้งรถขึ้นมาตรงนะครับเอาว่าเนี่ยท่าอย่างเงี้ยตั้งรถขึ้นมาตรงก็รู้สึกว่ามันไม่หนักเลยค่อนข้างกระชับนะในส่วนสูงที่ใกล้เคียงกับผมอยู่ประมาณ150ปลายถึง170เนี่ยผมว่าฟีลลิ่งมันจะใกล้เคียงกับผมนะครับอารมณ์ประมาณนี้แต่ถ้าอารมณ์180ขึ้นแนะนำขี่พวก09จะดูเหมาะและสวยกว่าแต่ถ้าในช่วงไม่เกิน170แบบผมว่าไม่ถือว่าเหนื่อยถือว่ายังกระชับอยู่นะครับที่เจ้า MT07 ที่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยหนักนะครับเพราะว่าลองมาดูในสเปคชีตตัวเลขน้ำหนักมันจริงๆเนี่ยอยู่ที่182กิโลกรัมเท่านั้นเองนะก็ถือว่าเบาพอสมควรเลยการวางบาลานซ์รถรู้สึกว่าทำได้ดีนะครับต่อมาเรามาดูกันที่ท่านั่งคนซ้อนนะครับเบาะเนี่ยสังเกตว่า07เนี่ยจะเป็นเบาะ2ชั้นนะครับอารมณ์เหมือนในรถสปอร์ตแต่ถามว่าด้วยความสูงที่มันต่างสเต็ปกันเนี่ยระหว่างคนขับกับคนซ้อนผมว่ามันต่างกันนิดนึงนะในรถหลายๆรุ่นน่ะที่มันเป็นเบาะ2ตอนจะรู้สึกเลยว่าผมต้องยกก้นขึ้นมาเพื่อขึ้นไปนั่งแต่อันนี้เหมือนสไลด์ต่อไปได้เลยนะเพียงแต่โอเคตรงเนี้ยมันจะมีสั่นนิดนึงให้รู้สึกว่ามันเป็น2ชั้นนะครับซึ่งจุดเนี้ยอีกจุดหนึ่งที่มันเป็นฟีลลิ่งที่ต่างกันในตัว MT09 นะครับแยกกันง่ายๆเลยบางคนบอกว่า MT07 MT09 ทำไมหน้าตาเหมือนกันเลยนอกจากดูคอท่อระหว่าง2สูบกับ3สูบเรียงเนี่ยอีกจุดหนึ่งที่ผมบอกได้เลยว่าดูไกลๆแล้วเห็นชัดที่สุดว่ามันเป็น MT09 หรือ07คือเรื่องของเบาะถ้า MT07 เบาะจะเป็นเบาะ2ตอน2ชั้นอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็น MT09 จะเป็นเบาะลาดยาวไปเลยมันจะเป็นเบาะที่เอาว่าคนละฟีลกันอันนี้จะรู้สึกว่าสปอร์ตหน่อยอันนั้นมันก็จะอารมณ์แบบเป็นทรงสไตล์ทัวริงหน่อยๆอันนี้ก็อยู่ที่ชอบแต่จุดนี้แหละที่เป็นจุดที่เห็นเด่นชัดมากที่สุดหรือว่าบางคนบอกไม่อยากดูเบาะก็ก้มไปดูที่คอท่อก็ได้ถ้าเห็น2สูบก็คือ07ถ้าเห็น3สูบก็คือ09แหละเบาะถือว่านั่งสบายนะครับด้วยสไตล์รู้สึกว่ามันเป็นฟีลลิ่งของเบาะ2ชั้นที่เหมือนจะเป็นเบาะทรงรถสปอร์ตแต่เนื้อเบาะกับความกว้างของเบาะมีความหนาพอสมควรคนซ้อนรู้สึกว่าสบายแหละส่วนตัวผมก็นั่งชอบสไตล์รถถ้าอารมณ์ต้องซ้อนนะให้เบาะมันหนาๆหน่อยอย่างฟีลลิ่งเนี่ยค่อนข้างจะโอเคเลยมันจะต่างกันถ้ามาดูในตัว09เนี่ยสังเกตว่า09เนี่ยเบาะ09จะมีความเพียวบางกว่าอารมณ์เนี้ยโอเคมันเป็นเบาะที่ระหว่างคนขับกับคนซ้อนอยู่ในช่วงเดียวกันก็จริงนะครับแต่จะมีความบางที่บางกว่าหน่อยเมื่อเทียบกับตัว07ที่มันเป็นเบาะ2ชั้นแยกกันแต่ความหนาของตัว07ถือว่าหนากว่านะแอบนั่งสบายกว่าต่อมาดูที่เครื่องยนต์ต่อเลยนะครับจุดหนึ่งก่อนที่สตาร์ทรถกุญแจในตัว MT07 เป็นกุญแจชิปนะครับถือว่าดูหรูหราขึ้นมาหน่อยแต่นี้มันแล้วแต่สเปคนะผมยังงงอยู่เลยอย่างใน Yamaha SR 400เนี่ยถ้าเป็นช่วงปี 2001เนี่ยถ้าเป็นสเปค JDM จ๋าที่ขายที่ญี่ปุ่นเลยจะเป็นกุญแจชิปทุกตัวนะครับก็คือกุญแจจะหน้าตาแบบนี้รวมถึง Yamaha XJR ด้วยในช่วงยุคประมาณนั้นนะ2001 2000 ขึ้นมานะครับแต่พอมาดูใน SR ที่ขายในเมืองไทยในรถที่ขายอยู่ตอนนี้หน้าโชว์รูมสังเกตว่ากุญแจจะไม่เป็นกุญแจชิปนะครับอันนี้ก็เลยไม่แน่ใจว่าอะไรที่เขาเป็นเกณฑ์ว่าตัวนี้ต้องเป็นกุญแจชิปหรือไม่ชิปนะครับแต่ใน07ดันมีเป็นกุญแจชิปนะครับเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ฟังเลยวอร์มเครื่องทิ้งไว้สักแป๊บและเดี๋ยวอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นปกติแล้วเดี๋ยวมาเบิ้ลให้ฟังเหมือนเดิมนะครับรายละเอียดเครื่องยนต์ตัวนี้เครื่องยนต์2สูบเรียง Parallel Twin นะครับ
689 cc ที่แจ้งไว้เมื่อต้นคลิปนะครับจุดที่น่าสนใจในเครื่องบล็อกนี้เลยส่วนตัวผมค่อนข้างชื่นชอบในอารมณ์นี้นะในตระกูล2สูบเรียง Parallel Twin ที่วางข้อเหวี่ยงที่270 องศาซึ่งหลายคนที่ติดตามในช่อง YouTube Channel The Big Bike เนี่ยจะได้ยินผมพูดอารมณ์ประมาณนี้บ่อยคำว่า2สูบเรียงเนี่ยในตลาดบ้านเราเนี่ยเอาว่าเยอะมากตอนนี้นี่สมัยก่อนอะไรก็4สูบเรียงอะไรก็4สูบเรียงแต่ณปัจจุบันในเทรนด์ของช่วงปี 2010 ขึ้นมาเกือบจะ 2020 เราจะเห็นเครื่องยนต์สไตล์ใหม่นะครับนั่นคือสไตล์ของ2สูบเรียงซึ่งหลายคนก็คงจะเห็นกันบ่อยนะครับ ER6N Z650 Honda Africa Twin Triumph Bonneville นะครับซึ่งมันก็จะเป็นอารมณ์2สูบเรียงแหละยังมีอีกหลายรุ่นที่เป็นอารมณ์ฟิลนี้นะครับซึ่งพอเรามาดูในรายละเอียดนะครับถ้าลองมาฟังลองมาจอดข้างกันแล้วสตาร์ทแล้วเบิ้ลเครื่องเนี่ยจะบอกได้เลยว่าฟีลลิ่งเสียงจะไม่เหมือนกันด้วยคำว่าอะไร MT-07 2สูบเรียง Parallel Twin วางเข้าเหวี่ยงที่ 270 องศานะครับเหมือนกับใน Honda Africa Twin Kawasaki ER6N Z650 Ninja 650 หรือในหลายๆรุ่นจะวางเข้าเหวี่ยงที่ 180 องศาก็อันนี้จะได้ยินบ่อยหน่อยเพราะว่าในตระกูลคาวาจะเป็นอารมณ์นี้เยอะนะครับหรืออีกแบบหนึ่งวางเข้าเหวี่ยงที่ 360 องศาอันนี้จะไม่ค่อยเห็นบ่อยแต่ก็มีอยู่ในตลาดบ้านเราเยอะนะครับ Benelli TNT 300S Benelli TRK 502หรือในตระกูล Triumph Bonneville แต่ Triumph Bonneville จะมีแบ่งแยกกันหน่อยระหว่างช่วงที่เป็น Air Cool กับ Water Cool นะครับ Air Cool ก็คือไม่มีหม้อน้ำส่วน Water Cool ก็เป็นรถที่มีหม้อน้ำละในช่วง Air Cool จะวางเข้าเหวี่ยงที่ 360 องศาลูกสูบขึ้นลงพร้อมกันแต่ในตัวช่วงยุคของ Water Cool หรือว่าในยุคช่วงปีประมาณ 2016 ปลาย 2017 ขึ้นหรือว่ารถยุคปัจจุบันเนี่ย Triumph Bonneville จะวางข้อเหวี่ยงที่ 270 องศาเหมือนในตัว MT-07 นะครับก็มันจะฉลับกันนิดนึงถามว่ามันแตกต่างอะไรกันยังไงหลักๆเลยเรื่องของเสียง2คือเรื่องของ performance นะครับการวาง 180 องศาจะเป็นเสียงที่มันตุ๊บๆตับๆหน่อยอันนั้นเสียงก็ค่อนข้างคุ้นเคยในตัว 360 องศาเสียงจะได้เรื่องความนุ่มนวลสมูทนะครับจะได้ performance คล้ายๆในตัวเครื่องยนต์ Boxer ที่เป็น2สูบเรียงในตระกูล R1200 แล้วตัวสุดท้ายการวางเข้าเหวี่ยงที่ 270 องศาเนี่ยมันจะเป็น feeling ของเสียงที่จะรู้สึกว่ามันหนักแน่นเถื่อนๆดิบๆหน่อยแล้วก็สไตล์การขับจะได้อารมณ์แบบแรงชูดแรงทอร์กที่มันรู้สึกว่ามันดึงดีกว่าซึ่งถามว่า Parallel Twin การวางเข้าเหวี่ยงแบบไหนดีที่สุดอยากบอกว่ามันคนละแบบคนละสไตล์กันทั้งนี้ทั้งนั้นดีที่สุดคือสไตล์ที่เราชอบนะครับมันจะจุดนั้นหน่อยจุดนี้หน่อยจุดนั้นหน่อยก็คืออย่างละนิดอย่างละหน่อยถ้าเกิดลองมาฟังเสียงที่แต่ละคันเนี่ย360 270 180จะรู้เลยว่าเสียงไม่เหมือนกันการขับขี่ฟีลลิ่งของเครื่องยนต์การสั่นจังหวะสั่นก็จะไม่เหมือนกันอันนี้อยู่ที่คนชอบแล้วนะครับซึ่งพอมาดูในตัว MT-07 นะครับที่วางเข้าเหวี่ยงที่ 270 องศาเนี่ยทำไมผมถึงบอกว่าผมชอบในสไตล์ตัวนี้ที่สุดการวางเข้าเหวี่ยง 270 องศาเนี่ยมันจะมี performance ที่เหมือนในตัวตระกูล2สูบ L Twin ของดูคตินะครับสังเกตเสียงเครื่องเนี่ยเอาว่าเดินในเดินเนี่ยอันนี้อาจจะไม่ค่อยดังมากนะครับว่าท่ออันนี้มันเป็นท่อ Terminal นี้ full นะครับ full system แต่ณตัวปลายมันจะมีจุกอุดลดเสียงอยู่นะครับทำให้เดินเบาไอเดิลมันอาจจะไม่ดังมากแต่สังเกตว่าถ้าฟังดีๆจังหวะเสียงท่อเดินเบารวมถึงการเร่งและจังหวะที่เร่งขึ้นไปปุ๊บรอบตกลงมาเสียงมันจะคล้ายกันในตระกูลดูคติ L Twin เลยมันก็เป็นฟีลลิ่งที่ใช้คำว่าคล้ายเสียงได้เหมือน performance มันก็จะใกล้เคียงกันนะครับมันจะต่างกันในตัวการวางแบบอื่นนี่แหละผมถึงชอบสไตล์แบบนี้นะครับอันนี้ก็ความเห็นส่วนตัวเลยอยู่ที่คนชอบนะครับต่อมาดูที่แรงม้าสูงสุดนะครับแรงม้าสูงสุดอยู่ประมาณ75ตัวที่ 9,000 รอบหรือประมาณ 74.8 bhp นะครับที่ 9,000 รอบแรงบิดสูงสุดอยู่ที่68นิวตันเมตรที่ 6,500 รอบสังเกตว่าแรงบิดสูงสุดมาในรอบที่ไม่สูงมากนะครับก็นี่แหละนี่คือสไตล์ของฟีลลิ่งของ270 องศาแหละมันจะได้เรื่องแรงทอร์กแรงชูที่มันจะมาไวหน่อยแต่จริงทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่ปัจจัยหลายๆอย่างมันก็ไม่ได้หลักเกณฑ์นี้โดยตรงนะครับแต่มันก็มีกินอายแล้วกันเครื่องยนต์ระบบระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับก็มีน้ำหล่อเย็นสังเกตมีหม้อน้ำอยู่ด้านหน้าผมสามารถสตาร์ทได้ยาวเลยเพราะว่ามันมีเรื่องระบบระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับสไตล์แอร์คูลอาจจะต้องถ้าเกิดจอดเฉยๆต้องจอดพักหน่อยแต่ถ้าเกิดเราวิ่งเรื่อยๆก็ขับยาวไปได้เลยนะครับขออย่างเดียวขอให้มีลมโกกเสื้อสูบแล้วก็มีลมโกกออยล์คูลเลอร์ก็ขับไปได้เรื่อยๆนะไม่ต้องกลัวเรื่องความร้อนนะตัวชุดวาล์วเป็น DOSC หรือว่า Double Overhead Camshaft นะครับก็เหมือนในรถปกติแล้วล่ะทั่วไปเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นรถญี่ปุ่นแคมเดี่ยวแล้วนะน้อยมันก็มีแหละแต่น้อยแต่เจ้านี้เป็นแคมคู่แล้วล่ะระบบส่งกำลังนะครับเป็น6เกียร์เหมือนรถปกติทั่วไปขับเคลื่อนชุด Final Drive ด้วยโซ่สเตอร์นะครับก็โซ่สเตอร์อยู่ด้านซ้ายเหมือนรถปกติก็ไม่ได้มีผิดแปลกอะไรก็ด้วยสไตล์ของเครื่องยนต์นะครับเพราะว่า Master of Torque มันก็เน้นเรื่องแรงบิดอยู่แล้วล่ะ07ว่าโดดแล้วนะใครขับ09จะรู้สึกเลยว่าแม่จะยกอย่างเดียวเลยดีนะที่09มี traction control แต่07ยังไม่มี traction control นะครับแต่ก็มี ABS เป็นพื้นฐานละอุณหภูมิตอนนี้สตาร์ททิ้งไว้ประมาณ10 กว่านาทีแล้วนะครับผมเบิ้ลเครื่องให้ฟังเลยแล้วกัน
เดินเบานี่ต้องใช้คำว่ามันเงียบเหลือเกินเพราะว่ามีจุกอุดลดเสียงนะครับผมว่ามันดังกว่าท่อเดิมนิดนึงแต่พอเร่งโอเคพอมีเสียงหน่อยแต่ในตัวชุดท่อเทอร์มีเนี่ยโอเคเสียงบอกไม่ดังแต่โฟเลตมันโฟพอสมควรนะสำหรับท่อไอเสียถือว่าวิ่งต่างกับท่อเดิมเยอะพอสมควรนะครับถ้าเอาตัวจุกอุดลดเสียงนี้ออกนี่โปรกว่านี้แล้วก็ลั่นกว่านี้อีกเดินเบานี่เป็นลูกเป็นตุ๊บๆตับๆเลยเอาว่ากลับบ้านกี่โมงนี่รู้กันทั้งหมู่บ้านนะครับเพราะเสียงมันจะดังจริงก็ทางนี้งั้นใส่อุดไว้มันก็ดีนะครับไม่ต้องรบกวนคนอื่นแล้วเวลาอารมณ์เดินทางไกลเนี่ยมันไม่อั้นที่หูข้างขวาด้วยก็ดีอันนี้ก็อยู่ที่คนชอบนะครับเบิ้ลรอบสูงไว้ฟังหน่อยแล้วกันหมื่นรอบนะครับโดยประมาณขออนุญาตดับเครื่องเลยแล้วกันต่อมาดูที่ช่วงล่างนะครับเรามาเริ่มกันที่ล้อหน้าเลยแล้วกันนะครับโชคหน้าเป็นเทเลสโคปิกธรรมดานะครับในตัว MT-07 แต่ถ้าเกิดดูดีๆในตัว MT-09 จะได้อัพไซด์ดาวนะครับก็ถือว่ามันปกติแหละเพราะว่าเกรดมันสูงกว่านะครับคลาสมันสูงกว่ามันเลยใส่ของที่ดีกว่าระบบเบรกของล้อหน้านะครับเป็นจานคู่หรือดิสคู่ปั๊มก็เป็นปั๊มคู่เช่นกันปั๊มข้างหนึ่งจะมี4พอร์ตนะครับเป็นปั๊มดาวหูยึดปั๊มเป็นแบบ Excel เมาส์อยู่โบลจะยิงไปตำแหน่งนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าปกติของคลาส 650cc หรือ 700cc ก็จะเป็นฟีลลิ่งประมาณนี้แต่เช่นกันพอมาดูในตัว 09 ตัวนี้ใส่เรเดียนเมาส์แล้วนะครับเป็นปั๊มดาวเหมือนกันยางหน้าเบอร์120/70ขอบ17นะครับก็ถือว่าปกติมาตรฐานต่อมาดูที่ช่วงท้ายนะครับในส่วนของโชคหลังจะเป็นโชคที่วางอยู่ตรงกลางนะครับไม่ได้วางแบบพิงดิ่งจะวางแบบอารมณ์เกือบจะนอนแล้วล่ะอีกนิดนึงนอนแล้วถ้านอนมันจะนอนวันนี้แต่เฉียงนิดนึงจากนอนนะครับไม่ได้เฉียงนิดนึงจากการตั้งนะก็ถือว่าฟีลลิ่งนี้ก็ได้ฟีลลิ่งของรถสปอร์ตพอสมควรเลยสวิงอาร์มเป็นสวิงอาร์มคู่นะครับปั๊มเบรกหลังเป็นพอร์ตเดียวนะครับของนิชินก็ถือว่าปกติเซ็นเซอร์จับความเร็วล้อหลังก็มีเหมือนล้อหน้าปกตินะครับส่วนเบอร์ยางล้อหลังเบอร์180 55 ZR 17นะครับต่อมาดูที่หน้าปัดเรือนไม้นะครับกุญแจจะซ่อนอยู่ในตำแหน่งที่ลึกเข้ามาหน่อยจริงๆถ้าเป็นรถเดิมจากโรงงานจะไม่มีชิลในส่วนนี้นะครับมันจะอารมณ์แบบถ้ามองจากด้านหน้าเนี่ยหลายคนจะติว่ามันเหมือนจะมีนะมันเหมือนจะมีชิลแต่ทางโรงงานลืมใส่มาหรือเปล่าแต่จริงๆทั้งนี้ทั้งนั้นรถเดิมไม่มีนะครับเราต้องมาใส่เพิ่มพอใส่มันก็รู้สึกว่ามีอะไรขึ้นมาหน่อยตอนไม่ใส่ส่วนตัวผมก็รู้สึกว่ามันแปลกๆนะแต่โอเคพอมันใส่ชิลปุ๊บเราเลยรู้สึกว่าเราต้องล้วงเข้าไปนะครับแต่พอมีชิลเราก็รู้สึกว่ามันอยู่ในตำแหน่งปกติแหละซึ่งเรือนไม้ก็ยังเป็นดิจิตอลขาวดำอยู่นะครับวัดรอบจะอยู่ด้านล่างนะครับช่วงเลนไลน์อยู่ประมาณที่10,000 รอบนะครับแรงม้าสูงสุดมาที่ 9,000 เวลาบิดมันก็จะขึ้นเป็นเส้นขึ้นมาอย่างนี้นะครับด้านซ้ายบนจะเป็นนาฬิกานะครับแล้วก็เกณฑ์น้ำมันข้างใต้เกณฑ์น้ำมันนะครับก็จะเป็นทิป1ทิป2เนี่ยกดไปเรื่อยๆมันจะมีทิป1ทิป2ทิปฟูเอลนะครับรวมพวกอัตราการกินน้ำมันแล้วก็พวกค่าเอเวอเรจต่างๆนะครับอันนี้อุณหภูมิน้ำหล่อเย็น95 องศานะครับกดไปอีกทีนึงทำไมมี50แล้วก็องศาเหมือนกันอันนี้คืออุณหภูมิโดยรอบนะครับก็คืออากาศรอบแถวๆเนี้ยแต่ผมว่ามันเวอร์ไปหน่อยนะ50แล้วพอเรากดไปอีกทีนึงนะครับอันนี้เป็น DOD ก็คือไมล์เลขไมล์ทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่ 15,892 นะครับถัดออกมาคำว่าเกียร์นะครับทุกคนทราบกันดีไฟบอกตำแหน่งเกียร์ถ้ามันเป็นขีดเฉยๆรวมกับไฟสีเขียวด้านข้างนี่มันก็คือไฟเกียร์ว่างนะครับพอเราตบ1ขึ้น2ขึ้น3ขึ้น4ขึ้น5ขึ้น6ก็จะมีโชว์ตำแหน่งนี้ความเร็วจะโชว์เป็นดิจิตอลตำแหน่งนี้นะครับเป็นเลข3หลักก็ถือว่าครบแล้วล่ะด้านล่างก็จะเป็นพวกไฟเตือนทั่วไปนะครับไฟ ABS ออกตัวดับปกตินะครับถ้าออกตัวไม่ดับแปลว่าระบบเซ็นเซอร์มีปัญหานะครับพอรอบนอกมานะครับอันนี้ก็จะเป็นพวกไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวซ้ายจะอยู่ซ้ายสุดเลี้ยวขวาจะอยู่ขวาสุดถ้าเปิดไฟฉุกเฉินก็จะติดพร้อมกันนะครับต่อมาเป็นไฟแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับพอเราดับเครื่องแรงดันตกนะครับไฟสีแดงก็จะโชว์สตาร์ทใหม่มันก็จะดับไปปกตินะครับส่วนต่อมานะครับอันนี้จะเป็นตัวเตือนว่าเครื่องฮีทเดี๋ยวบิดให้ดูมันจะติดแวบนึงเห็นไหมครับมันจะเป็นเกมเหมือนอุณหภูมิเหมือนสีแดงๆนะครับซึ่งถ้าเรามาดูที่หน้าจออีกทีเนี่ยอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นมันจะไม่โชว์อยู่มุมใดมุมหนึ่งนะครับเราต้องกดเข้าไปในฟังก์ชันเพื่อหาตัวอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นเนี่ยขึ้นไป105เห็นไหมครับ105นี่ปกติแต่ถ้าเกิดขึ้นไปประมาณ110กว่าเนี่ยไฟสีแดงนี่จะเตือนละก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับพวกไฟสีเหลืองยังพอขับได้แต่ถ้าเป็นไฟสีแดงโชว์ในขณะที่รถสตาร์ทติดอยู่ต้องดับเครื่องทันทีนะครับห้ามฝืนขับไม่งั้นพังทันทีนะครับต่อมาอันนี้จะเป็นไฟเอนจินนะครับหรือไฟเครื่องยนต์สีเหลืองไฟเอนจินโชว์เนี่ยถ้าเครื่องไม่สะดุดก็ยังพอขับได้นะแต่เพียงแต่มันก็จะกินน้ำมันหรือเครื่องไม่สมบูรณ์เพราะว่าถ้าไฟโชว์มันจะตรวจจับได้นะครับว่าเซ็นเซอร์สักตัวหนึ่งมีปัญหานะครับพอขับได้อยู่แล้วก็ไปเช็คที่ศูนย์ว่ามีปัญหาอะไรนะครับอันนี้ไฟ ABS พูดไปละอันนี้ไฟกุญแจ Immobilizer นะครับอันนี้กุญแจถูกต้องมันก็เลยโชว์แต่ถ้าเราเอากุญแจเนี่ยไปกัดดอกแล้วก็ไม่ป้อนโค้ดไปขันเนี่ยไฟตัวนี้ก็จะเตือนนะว่าเฮ้ยกุญแจไม่ใช่โค้ดตรงนะก็
สตาร์ทไม่ติดนะครับส่วนต่อมาก็จะเป็นไฟสูงนะครับสีน้ำเงินปกติแล้วก็ไฟเกียร์ว่างไฟเลี้ยวปกตินะครับก็เรียบๆง่ายๆแต่บอกคมนะที่ชอบที่สุดก็คือตัวไฟบอกตำแหน่งเกียร์นี่แหละที่หลายรุ่นยังไม่มีในเซกเมนต์ที่ใกล้เคียงกันนะครับอันนี้พวงกุญแจ D-Big Bike ใส่แล้วแรงขึ้น30แรงม้านะครับ ล้อเล่นวันนี้ผมก็พามาชมเรื่องราวโดยประมาณนะครับเกี่ยวกับเจ้าตัว Yamaha MT-07 หรือเจ้า Master of Torque 07 นะครับถามว่าเหมาะกับคนกลุ่มไหนผมมองว่าตัว MT-07 ในคลาสเซกเมนต์ประมาณเนี่ย6-700 ซีซีนะครับเป็นรถที่เอาว่าเมียใช้ไปซื้อข้าวแกงก็ขี่คันนี้ไปซื้อได้นะครับด้วยคำว่าตัวรถเนี่ย700 ซีซีก็จริงแต่น้ำหนักมันไม่ได้เยอะเหมือนในยุครถ Big Bike สมัยก่อนนะครับ182 โลเท่านั้นหลายคนขี่แรกๆอาจจะยังไม่ชินนะครับแต่ถามว่าถ้าเราคุ้นกับน้ำหนักรถแล้วกับรถในซอยที่แคบๆก็ถือว่าทำได้ไม่ยากนะครับมันก็ไม่ได้เป็นฟิลเหมือนพวกบิ๊กไบค์ที่หนักประมาณ200กว่าโลนะครับโจทย์การใช้งานในเมืองนะครับขี่เข้ารถติดๆถามว่ามันก็โจทย์เดิมแหละคุ้นกับน้ำหนักเมื่อไหร่ผมว่าขี่เข้าสุขุมวิทรถติดๆก็ยังถือว่ามันยังทำได้ไม่ยากนะครับโอเคอาจจะไม่เหมือนพวกคลาส300 ซีซีที่ซอกแซกอาจจะสบายกว่าเขาหน่อยแต่เจ้านี่มันก็ไม่ได้เหมือนพวก8-900 ซีซีหรือ1,000 ซีซีที่โอ้โหเข้าเมืองรถติดๆรู้สึกว่าอึดอัดจังเลยเว้ยมันก็ยังมีขนาดความใหญ่และน้ำหนักที่ยังถือว่ากลางๆนะครับก็ผมว่าก็ไม่ได้ซีเรียสมากถ้าเข้ารถติดๆนะครับต่อมาดูที่โจทย์การใช้งานนอกเมืองนะครับวิ่งออกทริปวิ่งต่างจังหวัดหรือว่าไม่ได้วิ่งในเมืองรถโล่งๆถนนโล่งๆเนี่ย650 ซีซีมันก็ส่วนตัวผมว่ามันก็สบายเหลือๆเลยนะครับความเร็วเนี่ยเอาว่าท็อปสปีดเนี่ยเราจะใช้ท็อปสปีดบนถนนทั่วไปทำไม่ได้แน่นอนมันทะลุ200นะครับซึ่งเอาว่าความเร็วพื้นฐานวิ่งออกทริปเนี่ยไปเป็นขบวนนะครับหมู่คณะ140ก็ถือว่าเร็วแล้วซึ่ง MT-07 นะครับจาก0ถึง100จาก100ไป140เนี่ยแรงทอร์กแรงบิดแรงชูดแรงม้ามันอยู่ในเกณฑ์ที่เอาว่าอยู่ในช่วงที่ไม่เหนื่อยแล้วล่ะมันก็ถือว่าไปได้สบายนะครับแต่โอเคถ้าความสะใจตัวพันหรือว่าพวก900มันย่อมสะใจกว่าถ้าเอาความสะใจนะครับถ้าคุยกันที่โจทย์การใช้งานทั่วไปอย่าบอกว่า600-700 ซีซีมันเหลือๆนั่นแหละการใช้งานถ้าเกิดใครขี่อยู่หรือว่าใครมีความคิดที่จะขี่นะมันค่อนข้างกว้างแล้วถ้าเราไม่ได้บอกว่าต้องเอาตัวพันไปประชันกันนะครับถือว่าเหลือๆแล้วมันไปอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างขับสนุกแล้วล่ะสังเกตว่ารถในตลาดเนี่ยเอาว่ารถมือหนึ่งไม่รู้เป็นไงแต่ในตลาดรถมือสองเนี่ยช่วงอารมณ์650-700 ซีซีเป็นช่วงรถที่ขายดีที่สุดถามว่าเพราะอะไรพวก300 ซีซีมันก็จะเป็นอารมณ์แบบเริ่มต้นในงบที่ไม่แรงมาก1,000 ซีซีบางทีก็โอเคเงินเหลืออยากเล่นไปก็เล่นไปมันได้ความสะใจได้ความแรงแต่บางทีวิ่งในเมืองอาจจะไม่ตอบโจทย์พอมาเป็นพวกคลาส650 ซีซีหรือ700 ซีซีเนี่ยในคลาสที่ใกล้เคียงกันในอารมณ์ประมาณนี้เป็นรถที่ถือว่าไซส์ไม่ใหญ่มากขับง่ายขับสบายนะครับมันก็เป็นโจทย์ที่ใช้งานกว้างแหละอันนี้คงไม่ต้องพูดกันมากหลายคนคงจะนึกภาพออกอยู่ดีนะครับเหมือนเดิมนะครับก่อนจะไปผมขอฝากไว้นิดนึงใครที่ขับรถรุ่นนี้อยู่ MT-07 นะครับอยากจะแชร์เรื่องราวแบ่งปันข้อมูลอะไรกันมาแบ่งเข้ามาใต้คอมเมนต์ใน YouTube Channel D-Big Bike ได้เลยนะครับใครที่ชอบกดไลค์ไม่ชอบก็กดตามดาวก็ได้หรือว่าเข้ามาแล้วมาดูกันบ่อยเห็นหน้าผมบ่อยแต่ยังไม่กด Subscribe เดี๋ยวจะรู้สึกผิดเอานะครับเลื่อนลงไปข้างล่างนิดนึงจะมีปุ่ม Subscribe ก็กดเบาๆไป1ทีแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับหรือกดปุ่มลั่นระฆังข้างๆปุ่ม Subscribe นะครับจะมีแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปใหม่ที่ลงเกือบทุกวันแต่ลงไม่เป็นเวลานะครับสำหรับเรื่องราคารถ Yamaha MT-07 มือ 2นะครับขออนุญาตไม่คุยเป็นเฉพาะเจาะจงแล้วกันผมพยายามพูดรวมๆที่แบ่งปันข้อมูลกันนะครับขายของไปขายใน Facebook ดีกว่าใน YouTube Channel D-Big Bike ผมอยากจะเป็นอารมณ์ให้ข้อมูลมากกว่าขายของนะครับหรือถ้าอยากดูราคาจริงๆแม่ขอขายนิดนึงแล้วกันก็เข้าไปดูได้ที่หน้าเว็บไซต์ www.dbigbike.com หากจำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google ค้นหาคำว่า MT-07 มือ 2คุณจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับแต่คันนี้อาจจะไม่อยู่แล้วก็ได้ในขณะที่คุณดูคลิปนี้นะครับแต่เราก็มีคันอื่นเข้ามาให้ดูให้ชมให้ซื้อกันเรื่อยๆนะครับวันนี้ผมขออนุญาตเท่านี้ก่อนวันหน้ามีเรื่องราวอะไรดีๆผมมาอัปเดตให้เรื่อยๆเหมือนกันนะครับขับขี่ปลอดภัยทุกท่านครับสวัสดีครับในตลาดบ้านเราตอนนี้โอ้ยน้ำมันหมดอีกมันทำท่าจะหมดหลายทีแล้วโอเคขาดช่วงเลยถ่ายอยู่ดับต่อหน้าต่อตา